ราะว่าเบนน่ะตั้งใจกินจริงๆเหมือนที่พี่เขาบอกเราเบนไม่ได้มีอาการแบบเวียนหัวหน้ามืดไม่หิวข้าวหรือแบบจะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีอาการนี้เกิดขึ้นกับเราเลยนี่โปร20 วันก็คือ2 กล่องเราแถมให้อีก20 วันก็เลยเป็น4 กล่องเลิศทานได้40 วันอายุเท่าเบนน่ะตอนนี้เป็น43ก็ต้องเลือกดีๆเพราะว่าถ้าเกิดมันมีผลจริงๆมีผลต่อความรู้สึกต่อร่างกายเราเพราะว่าเข้าใจปะแต่พี่เบนคือแบบหุ่นเฟี้ยวขึ้นมาก